สวัสดีครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการมองเบี้ยวอันนี้คือจริงๆเทปนี้เป็นเทปสวัสดีปีใหม่ทุกคนแล้วก็มารีแคปปี 2024 กันว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มาอัปเดตกันว่าปี 2025 เนี่ยจะมีอะไรต่อไปปกติเราเป็นพิธีกรคู่ใช่ไหมแต่เนี้ยฉันขอเป็นพิธีกรคนเดียวเพราะว่าฉันอยากให้แกเป็นคนเชิญก็ได้กันลงละได้งั้นวันนี้ฉันไม่อยากชื่อมอสแล้วฉันชื่อว่าจอร์เจียสวันนี้ก็คุณจอร์เจียสนะก็จะถามคุณแบงกี้ว่าคือเป็นคำถามจากทางบ้านเนาะขอบคุณสำหรับคำถามครับครับผมคุณแบงกี้กินข้าวมายังครับทานข้าวมายังถ้าเป็นในเรื่องของทานข้าวใช่ไหมครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับน้ำตกหรือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยเดี๋ยวอันนี้ถามว่ากินข้าวมาหรือยังใช่ครับยังไม่ถึงโปรเซสนะครับอันนี้ถูกฝึกมาแบบนี้ว้าวขอบคุณสำหรับคำถามนะครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะข้าพเจ้าเนี่ยซาบซึ้งข้าวมากๆเพราะว่าชาวนาได้ทำข้าวให้พวกเราทานนะครับเพราะฉะนั้นถูกต้องเลยครับผมได้ทานข้าวแล้วนะครับว้าว Amazing ตั้งแต่ทำรายการมา10 กว่าปีไม่เคยเห็นใครที่ตอบเขาเรียกว่ามีอารยธรรมแล้วก็ดูแบบเป็นแบบสร้างสรรค์ดูมีคลาสใช่ดูมีคลาสดูแพงแล้วก็เพื่อว่ายังดู luxury ใช่วันนี้อยากถามแบงกี้ครับจอร์เจียสขอถามแบงกี้ว่าครับปี 2024 เนี่ยเป็นยังไงบ้างคือพูดเลยนะว่า 2024 คือหนักขนาดนั้นเลยมากหนักอ่วมเลยคือเล่นอ่วมแต่ก็ผ่านไปได้เพราะว่าเราก็มีกำลังใจทั้งจากเธอจากเขาเรียกว่า Star Hunter ครอบครัว Star Hunter แล้วก็จากแฟนๆพูดหรืออะไรพูดหรืออวดก็รวมๆจริงแต่มันหนักเข้าใจป่ะไม่อยากพูดถึง25เท่าไหร่คือแต่มันก็มีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นเยอะแต่แค่ว่าปกติเราจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบคาดหวังเยอะเหมือนเอางี้ตั้งตอนมังกรกินใหญ่ถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังแต่ไม่ได้คาดหวังเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางอย่างเรายังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างเช่นการจะไปแฟนมิทติ้งต่างประเทศเฮ้ยไม่เคยคิดว่าจะได้ไปพอมันได้ไปมันแล้วพอมีซีรีส์เรื่องใหม่คาดหวังว่าต้องฉ่ำทุกอย่างฉันต้องเป็นเหมือนมังกรกินใหญ่ละต้องเป็นแบบต้องมากกว่าไม่ใช่ต้องเหมือนต้องมากกว่าแต่ทีเนี้ยด้วยความที่หลายๆอย่างมันเขาเรียกว่าถูกจัดสรรมาให้เราเนี่ยยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถึงโน้นได้ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็ดันเป็นคนที่แบบมีแพชชั่นที่มากขึ้นเพราะว่ามันผ่านเรื่องราวเข้าใจเหมือนเป็นเพียงว่าเคยหม่ำละมาเค้กนี้เคยหม่ำทุกวันอยู่ๆมันก็ได้หม่ำน้อยลงไงเข้าใจปะเรื่องนี้ปะชอบอยากต้องเปรียบฟังนะอย่าให้เกียรติคุณจอร์เจียด้วยได้ค่ะว่าเดี๋ยวนี้คือฉันผิดอะไรเขาก็แซวพิธีกรกันได้หมดคือไม่คือเอาง่ายรวมไม่ได้แย่แต่แค่รู้สึกว่าถ้าเต็ม10เราให้คะแนนปีที่แล้วของความสำเร็จของเราแค่4คือไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเพราะรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่ตั้งว่าอยากทำก็ไม่ได้ทำอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรไม่รู้สึกเศร้าไม่รู้เสียใจอะไรแค่รู้สึกว่า2025เอาใหม่เริ่มใหม่แบบลุยคุณมอสหลงจอร์เจียสฉันไม่อยากรู้จักจอร์เจียสไงเข้าใจยังโอเคเอาร่างมอสหลงมาเป็นคนตอบแล้วเวลาเธอถามฉันเธอเอาร่างจอร์เจียมาเข้าใจได้มันต้องมีจินตนาการงั้นแกเป็นจอร์เจียสไม่อยากเป็นแบงค์ที่ถามจอร์เจียสอะไรก็ไม่รู้มากชื่อถามอยากถามว่าปีที่แล้วคิดว่าอะไรคือสิ่งที่รู้สึกว่าเรา successful ที่สุด successful ที่สุดเหรอเอาจริงๆป่ะนอกจากความน่ารักของฉันความหล่อของฉันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอย่างอื่นก็ไม่มีละงั้นข้ามมาด่ามันหมดแล้วนี่ยังมีอีกทางก่อนพูดเล่นจริงๆปีที่แล้วรู้สึกว่าแกให้4ใช่ไหมรู้สึกว่าฉันให้8เพราะว่า8แต่ชู8ยังไงนี่อันนี้8ข้างล่างใหญ่ใช่ไหมข้างบนก็เป็นกลมๆเล็กๆไม่สากลอันนี้ฉันรำคาญทำยังไงเลข8ก็8แต่เธอ88หรือ6หมายถึงว่า8นี่ไงแบบดีอย่างเงี้ยทำไมให้8เพราะว่าจริงๆเป็นคนมักน้อยงงวะเป็นคนแบบเข้าใจเป็นคนมักน้อยแล้วก็เป้าหมายหลักๆมันสำเร็จแล้วอย่างเช่นแม่ออกจากที่ทำงานซื้อรถให้แม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่แบบว่าไม่ต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป้าหมายใหญ่ๆที่เราตั้งไว้มันทำได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเป้าหมายใหญ่เสร็จแล้วเราก็เลยคิดว่ามันสักเซสสำหรับเราแล้ว
ส่วนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้ไปมองขนาดนั้น ปีนี้ก็จะมาเก็บสิ่งที่ตั้งไว้เล็กๆน้อยๆใช่ก็ให้8ปีนี้ก็ชิวๆแล้วสบายๆปีนี้ถือว่าเอาพูดตรงๆปีนี้อยากให้แบงกี้ดัง ฟังนะปีนี้เอาอะไรมาชิวอะแล้วกล้ามอะไรเล็กๆสิ่งที่อยากได้1บ้าน2รถ3โอ้โหอยากได้เยอะมากแล้วบอกเล็กๆน้อย ก็มันเล็กๆน้อยๆเพราะว่าสิ่งที่มีอยู่มันเยอะเลยเช่นเงิน 1,000 ล้าน ก็รถก็ ๆเอาไป ไม่ มี กี่ มาตอ ล้าน น ไหนเนี่ย ก็คิดไปก่อน อ่ะงั้นคุณจอร์เจสเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูโพ โอ้ ย โห ก่อน ตายมีอยู่5คำถามมันจำไม่ได้ ไม่ได้เยอะเลยคำถามมีอยู่แค่นั้นอะ เพิ่งเป็นพิธีกรอย่า ฟัง ว่า แล้วคำถามสั้นมากจำไม่ได้ คุณมอสหลงคุณจอร์เจสขอถามคุณแม็กกี้ว่าทำงานตลอดเนี่ย มีเหนื่อยแล้วก็ท้อบ้างไหมรู้สึกว่าอยากเลิกทำไปเลยไหมอย่างเช่นม่องเบี้ยวหรือแบบทำงานในวงการบันเทิง ถามว่ามีท้อไหมมี แต่ไม่ได้เคยคิดอยากจะเลิก ในปี 2024 นะ ใช่ท้อบ่อยมาก เพราะว่า เอ้ยคำถามทางบ้านเข้ามาว่า ไม่ทำอะไรเลยนอนเล่นเกมอยู่เป็นอาทิตย์ ตื่นสายมากนอนดึกนอนเช้าไม่ทำอะไรเลยท้อไหม ทางบ้านครับ นั่นแหละคืออาการของท้อ เอาเหรอ ฉันไม่เคยเป็นคนแบบนั้น ถ้าเธอรู้จัก เออ ฉัน มาอีกแล้วเห็นเป็นงี้ตลอดเลย ขอตบคนทั้งบ้านสักแมตช์ หุยสมมติความมาเราไลฟ์สดได้ คุณ ไง ฟังนะ ฉันไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเลย อ่า ไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลย อืม แต่มันน้อยที่เราแบบไม่มีงานทุกวัน แล้วฉันอะเป็นคนที่อยากทำงานมาก เป็นคนที่ชอบคิดคอนเทนต์ เป็นคนที่ชอบอัปเดตโซเชียลทุกคนน่าจะรู้ว่าผมอัปเดตโซเชียลแบบทุกวัน แต่พอวันหนึ่งพอเราทำงานหนักๆทุกๆวันแล้วอยู่ดีมันไม่มีงานอะ มันช็อกไงมันช็อกน้ำมันช็อก มัน น้ำ ช็อกแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่ขอพูดก่อนนะว่า พอมาปีเนี้ยปี 2024 เนี่ยมอสกับแบงค์ทำงานแยกกันเยอะขึ้นมากเลยแทบจะ 50% เลยเนาะก็อย่างผมอะไปถ่ายละคร ใช่ แบงกี้ก็จะ ฉันไม่ได้มีงานเยอะเหมือนเธอไง ฉันงานน้อยกว่า แล้วการที่อยู่บ้านอ่ะ จริงๆ มันไม่ได้เกิดจากการไม่มีงานด้วย มันเกิดจากหลาย ๆ เรื่องที่มาแบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบ หรือจริง ๆ เราควรกลับไปใช้ชีวิตที่โง่ๆบ้างสำหรับเราคือสมัย อยาก เรียน รีแลกซ์สบาย สมัยเรียนเราก็จะมีช่วงที่แบบเขาเรียกว่าช่วงโควิด อืม ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่แบบ Free time ไม่เป็นไร ถ้าชีวิตมันจะแบบมันจะไม่มีอะไรก็ถ้าไม่ต้องมีอะไรไปเลย ก็เลยเล่นเกมดูหนังดูซีรีส์เสพหมดเลยแต่ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยเสพเลยก็คือเกี่ยวกับเขาเรียกว่าข่าว เราเสพข่าวน้อย พอถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบ อยากให้ชีวิตมันไม่ต้องเครียดเยอะ แล้วการเล่นเกมมันก็เหมือนรีแลกซ์ปล่อยใจอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีแบบนอนแบบไม่เป็นเวลา แต่อันเนี้ยเป็นการกระทำที่ผิดวินัยมาก แต่สำหรับฉันมองว่าอย่างน้อยฉันยังเคยได้ทำสิ่งนี้ สมมติว่าแก่ไปคงไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าเธอก็รู้ว่าฉันอินเรื่องสุขภาพมาก แล้วถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสุขภาพก็ต้องไม่ดีแน่ๆก็เลยรู้สึกว่าไหนๆช่วงนี้สามารถทำตัวหลวยได้ก็ทำมันไปก่อน เพื่อให้เขาเรียกว่าฮีลจิตใจเราอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องยอมรับว่าปี 2024 มันเป็นปีชงของฉันแล้วก็หลายๆเรื่องทั้งเรื่องที่บ้านเรื่องที่งานเรื่องแบบหลายๆเรื่องมันประดังประเดมาทำให้ฉันรู้สึกว่าเฮ้ย แต่ตอนนี้ก็ดีแล้วนี่ สต็อปตัวเองตอนนี้โอเคแล้วคือดีขึ้นมากตั้งแต่ดาวย้ายรู้สึกทุกอย่างก็ดีขึ้น อุ๊ยมีคำถามจากทางบ้านด้วย เห็นบอกว่าไม่ได้เติมเกมแต่แอบเติมเกมเพราะว่ามีคนแอบไปเห็นตอนเขาเรียกว่ารายจ่าย อยู่ใน Apple ฉันอะบอกตลอดว่าฉันจะเติมเกม แต่ว่าไม่ได้เติมเยอะ เพราะว่า โอ้ยมาอีกแล้ว จริงหรือไม่ที่จ่ายแอปแต่งรูปหมดหลายหมื่น ไม่จริงเพราะหมดเป็นแสน ขอแล้ววันก่อนแบงค์บอกอุ้ยเนี่ยสมัครอะไรไปไม่รู้ว่ายกเลิกหรือยังอ่ะแล้วผมก็เลยเอามาดูให้แล้วก็ดูประวัติการจ่ายเงินเนาะว่าแบงค์จ่ายอะไรบ้างแต่ละเดือนเราแบงค์จ่ายค่าแต่งรูปเป็นรายสัปดาห์ละ200 300 400ไม่1,200 ไม่1,200คือรายปี ฉันเข้าไปเช็คแล้วอีกรอบ แล้วก็มีรายสัปดาห์ด้วย ใช่รายสัปดาห์เป็น200 รายสัป แต่ ดา ฉัน ห์ งงมากเลยอ่ะคืออันเนี้ยเป็นความไม่รู้ของฉัน คือฉันไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายเยอะ แต่พอเวลาฉันกดจ่าย1ครั้งอ่ะอย่างเช่น สมมุติว่าฉันต้องการจะใช้แอปพลิเคชันนี้ แล้วเขาบอกว่าโอเคเป็นรายปีถูกใช่ไหมฉันก็จะกดเป็นรายปี แต่ทีเนี้ยพอกดเป็นรายปีเสร็จแล้วเนี่ยพอมันหมดปีนึงอ่ะ
มันเติมอัตโนมัติ แล้วอยู่ดีมันกลายเป็นรายสัปดาห์กลายเป็นรายวันอะไรก็ไม่รู้ แล้วฉันเป็นคนว่าแบบเธอสมมติว่าฉันสมัครเดือนมกราใช่ไหมฉันไม่มานั่งดูว่าโอเค วันที่5 มกราเนี่ยจะหมดแล้วฉันต้องเช็คและอะไรคือเป็นคนไม่แบบนั้นคือจ่ายแล้วจบ มอสหลงอึ้ง มอสหลงกดไปเฮ้ยแอปแต่งรูปมี6รายการ1,200 1,400 600 200 400แล้วอีกเป็นสัปดาห์ แต่ทั้งหมดเนี้ยคือแอปเดียวนะ แล้วเป็นแอปเดียวแล้วมี10แอป 10 แอปคือแอปอื่นๆไม่เกี่ยวกับแต่งรูป มอสหลงอึ้ง ก็ทำไมอยู่ดีๆมันจะมีนี่อะไรนะหนังสั้นที่เป็นของจีนที่เป็นหนังสั้นแนวตั้งกดใจทำสนุกมากจะตายเอาแล้วลืมไปแล้วว่าจ่าย จริงลืม แล้วแพงมากต่อสัปดาห์ สนุกมากแต่สนุกมากแบบจะดูไป3 เรื่อง แล้วมอสหลงก็งงว่าแบงกี้ชงจริงนะ ชงจริงไม่ที่บอกว่าชงคือหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นปกติเราทำคอนเทนต์ลงโซเชียลเนี่ยกระแสตอบรับจะดีแต่พอช่วงเนี้ยพอเราลงปุ๊บกระแสตอบรับไม่ค่อยดีแล้วก็หลายๆเรื่องคนไทยก็ไปเรื่อยจริงๆมันดูได้จาก engage เลยเพราะฉันเป็นคนที่เขาเรียกว่ารู้ engage ตัวเองอยู่แล้วว่าสมมติว่าลงรูปประมาณเนี้ย engage ต้องได้ประมาณเท่าไหร่แต่พอทุกอย่างมันไม่ได้ตามหวังหรือว่าลงมองเบี้ยวก็ตามแบบคนดูอยู่1,000 เดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยจังแต่คลิปนี้คนดูล้านกว่าแล้วการที่เราจะทำเสร็จ1 คลิปอะใช้เวลากี่วันถ่ายใช้3 วันตัดอีก 3-4 วันกว่าจะไปถ่ายอีกต้องวางแผนอีกคือมันกว่าจะได้คลิปนึงมันนานอ่ะการทำมองเบี้ยวไม่ได้อยากได้รายได้จากมองเบี้ยวอยู่แล้วอันนี้บอกตั้งแต่ต้นแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากได้รายได้แต่ว่าไม่อยากได้วิวนะคืออยากได้วิวอยากให้คนได้เห็นคนได้ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าคนดันไม่เห็นคนดันไม่ได้ดูเราก็รู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกเหนื่อยที่จะทำอะไรเงี้ยอันนี้คุณจอร์จเขาบอกว่าเก่งมากเยี่ยมข้อต่อไปนะอยากทำอะไรต่อไปในปี 2025นี่คิดเป็นสิ่งที่คิดไว้แต่ว่าไม่กล้าทำแล้วก็ไม่คิดว่าคนแบบไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะรู้ว่าเราจะทำแน่ๆในอนาคตไม่มีเหรอรู้หมดว่าจะทำอะไรทุกอย่างที่จะทำอ่ะฉันไม่ได้มีความลับฉันบอกเธอบอกทุกคนหมดเพราะงั้นอ่ะอะไรที่คิดว่าไม่เคยทำมีเยอะมากที่อยากทำแต่ว่าไม่เคยไม่บอกคือบอกหมดแต่ฉันมีสิ่งที่จะทำนะใช่เปิดร้านขนมจีนคนรู้กันทั่วบ้านแต่เขาจะไม่รู้ก็ใช่ไงตบมือสิตบมือก่อนตบมือเลิศนี่แหละเขารู้กันเป็นโอ้โหทั้งออฟฟิศแล้วยังไม่รู้เลยเข้าใจแต่คำถามคือหมายถึงว่าไม่กล้าบอกใครอะไรเงี้ยงั้นช่วยดีใจฟังนะการที่เปิดร้านจะไม่กล้าบอกใครอะไรอ่ะต้องกล้าบอกงั้นช่วยตบมือก่อน1 2 3ก็คือฉันจะเปิดร้านขนมจีนเป็นของแม่ฉันเพราะว่าฉันให้แม่ฉันออกจากงานใช่ไหมแล้วฉันก็ให้แม่ฉันเปิดร้านขนมจีนเหมือนเดิมก็ให้แม่เหนื่อยเหมือนเดิมจบ ก็อยู่ดีไม่ว่าดีไปทำไร่หักข้าวโพดเผาถ่านไปเลยโอ้ยคำถามที่4เป็นคำถามที่ตอบยาวได้มอสน่ารักแค่ไหนในสายตาแบงกี้หรือมอสเป็นคนยังไงในปี 2024 ตรงได้แต่อย่ามากรับไม่ไหว 2024 มอสเป็นคนที่โตขึ้นแล้วก็เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์มากขึ้นแต่ก็ยังคงความเป็นมอสเหมือนเดิมก็คือยังมีความแบบเป็นเด็กที่อยากได้อยากมีอยากเป็นก็ยังคงความแบบมีไฟในตัวมีแพชชั่นในตัวเองอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ยังน่ารักกับครอบครัวกับคนรอบข้างเหมือนเดิมการที่มอสดังขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าการกระทำของมอสกับคนรอบข้างหรือกับครอบครัวจะต่างไปก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมวันแรกที่เราไปหาที่บ้านมอสกับมอสในวันที่ซีรีส์ยังไม่ออนกับวันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความน่ารักที่มากขึ้นฉันมองว่าเธอมีเงินมากขึ้นเธอเอาเงินนั้นอะไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวถึงจะเป็นการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือว่าแต่สุดท้ายเธอก็ให้ทุกคนอย่างดีแล้วฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารักเธอเปลี่ยนไปมากหมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ความน่ารักของเธอมันก็เปลี่ยนไปมากตามหน้าที่การงานของเธอซึ่งฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วก็แฟนๆก็น่าจะสัมผัสเห็นได้ว่าแบบ
นี่แหละต่อให้ผู้ชายคนนี้เขาจะดังมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ความธรรมดาของเขายังอยู่แล้วก็ความธรรมดาเนี้ยมันน่ารักเสมอ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูวันนี้นะครับจบคลิปละบ๊ายบาย พอใจละ พอใจละ ฉันว่าอีทั้งหมดที่ทำอ่ะเขาอยากได้ยินอันนี้ นี่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสีย อ่ะ ขอแตะนิด วง หน่ เล็ อบ วงเล็บ ว่าอย่าแรงมาก หลาย ไม่ไหว มากครับไม่ไหว เราว่าข้อเสียของมอสคือ แต่จริงๆมันเป็นข้อเสียที่เราชอบ อะไร คือมอสเป็นคนที่อยากได้ อยากมี อยากได้อยากมีเมื่อก่อนไม่ค่อยเกิดกับมอสมอสจะเป็นคนที่ จริง ธรรมดา จริงเนอะ มากจะเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้ง่าย ๆ แต่เดี๋ยวนี้มอสอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่ อยากจะมีนั่นอยากจะมีนี่ แต่สำหรับเราอ่ะมันเป็นข้อเสียในบางเรื่องบางทีแอบกดดันตัวเองเกินไป ที่จะต้องพยายามเพื่อให้ได้สิ่งนั้นๆมา แต่ข้อดีที่เราบอกว่ามันเป็นข้อเสียที่เราชอบ เพราะว่าการที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรสักอย่างอะเราจะไฟติ้งมาเพื่อให้เราได้มีมันใช่ปะเธอก็จะแบบขยันมากขึ้นแบบอยากจะทำสิ่งอื่นมากขึ้นเพื่อให้ได้สิ่งที่เธอต้องการอะไรเงี้ย จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันน่าชอบ เอางี้ผมขอพูดก่อนในการที่เราอยากได้อะไรมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือหน้าที่การงานแล้วก็พอเราโตมากขึ้นเนาะคนรอบข้างเราก็เขาเรียกว่าบางทีมันเราเห็นทุกๆวันว่ามันดีอยู่แล้ว แต่พอมันไปเรื่อยๆอ่ะอยู่ๆบางทีสิ่งนี้มันหายไป เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อยากพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เรามีมากขึ้นเพื่อไปเติมเต็มสิ่งรอบข้างให้มันเต็มมากขึ้นอย่างเช่นผมก็อยากรวยเพื่อให้แบบญาติพี่น้องของผมรวยขึ้นเหมือนผมก็จะรวยขึ้นเพื่อที่จะไปทำแบรนด์แล้วก็ให้ญาติพี่น้องมาทำงานกับผมเพื่อให้ได้เงินเดือนฟิลนี้หรือผมอยากได้รถคันที่ใหญ่มากขึ้น เพื่ออยากให้คนรอบข้างเรานั่งสบายมากขึ้นเราขับแล้วมันก็แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจ ใช่ผมก็แต่ว่าในการความอยากได้อยากมีอย่างที่แบงค์บอกมันคือข้อดี มันทำให้เราแบบขยันมากขึ้น มันไม่ใช่อยากได้แต่ว่าอยู่นิ่งๆมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีหาทางใหม่ๆ เพื่อให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างงี้ใช่แต่ขอพูดก่อนว่าแบงค์เป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากได้อะไร เชื่อปะน้อย จริง เป็นคนที่อยากแบงค์เป็นคนอย่างเดียวคืออยากดัง อยากโคตรจะมีชื่อเสียงอยากสักเซสในสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้ สิ่งที่แบงค์อยากได้ตั้งแต่ครั้งแรกในการเข้าวงการคืออยากมีชื่อเสียงอยากประสบความสำเร็จ อยากดังในสิ่งที่ตัวเองตั้งไว้ ไม่ใช่มันไม่ใช่คือข้อเสียนะมันคือข้อดีมากๆที่แบงค์ตรงไปยังโกของตัวเอง แต่แบงค์ไม่สนใจรอบข้างเลยไม่เอาอันนี้ไม่เอานี้ไม่เอารถไม่เอาบ้านอะไรเงี้ยแต่แบงค์อยากดังอยากมีชื่อเสียงแล้วแบงค์คิดว่าถ้ามีชื่อเสียงวันหนึ่งมันทุกอย่างมันจะตามมาแต่จริงๆรู้สึกว่าอย่างผมแล้วเป็นคนโลกสวยด้วยก็ไม่เป็นไรแล้วก็ชมดอกไม้ไปทางเก็บเงินไปด้วยทำนั่นทำนี่ไปด้วยอะไรเงี้ยข้อเสียคือมันก็จะช้านิดนึงแต่ว่ามันก็จะเรื่อยๆเนาะ ไม่หรอกฉันเป็นคนหยุ่มหยิมนั่นแหละแบบเป็นคนแบบไม่หนึ่งเลยไม่ได้อยากมีรถใหม่ เพราะว่าฉันฉันไม่ชอบขับรถแล้วก็เธอมีรถอยู่แล้ว ก็แต่รถนั่งสบายนะเนี่ยคันเนี้ย ไม่คันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า คือไม่ได้หมายความว่าออกมาแล้วฉันขับไงก็หมายความว่าอยากให้คือฉันอะอยากให้ตัวเองสบายมากขึ้นอยากให้ครอบครัวสบายมากขึ้นอะไรแบบนั้นฉันถามเธอบ้าง ได้ คิดว่า East Banky เป็นยังไงในปี 2024 ตรงได้แต่อย่าแรงรับไม่ไหว เอาจริงๆถ้าเราพูดตรงๆเลยแบงกี้เป็นคนแบบเสมอต้นเสมอปลายนะ เรื่องของในเรื่องของ ความดี เนี่ยทำแบบเนี้ยคนเขาต้องคิดว่าฉันเป็นคนไม่ดี ดี ยังไงเรา เล่านะเอาจริงๆแบงกี้เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมาก เป็นคนที่แบบพยายามแบบไหนอยากแบบคิดทุกอย่างเหมือนตั้งแต่วันเดย์วันอะแบงค์เป็นคนแบบไหน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม แล้วก็แบงค์เป็นคนที่เป็นคนตรงจริงใจแล้วก็สังเกตว่าคนรอบข้างของแบงค์เนี่ยจะเป็นคนที่เขาคิดมาแล้วว่าอุ้ยคนนี้จะอยู่ในชีวิตเขาจะแบบจะเข้ามาแล้วไม่ได้ทิ้งเขาไปแบบโดยทำให้เขาเสียใจอะไรเงี้ยซึ่งแบงค์ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็เป็นคนน่ารักแต่หนึ่งอย่างของแบงค์เลยคือแบงค์อย่างที่บอกไปแบงค์เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความสุขกับข้างทางแบบระหว่างทางในการเดินทางไปแต่ก่อนอ่ะแบงค์ไม่มีความสุขมากกว่านี้ตอนนี้มีความสุขมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แต่ว่ายังมีความเครียดซึ่งความเครียดเนี้ยในการทำงานหรือในการที่จะไปถึงโกในการทำงานในแต่ละอย่างอ่ะรู้สึกว่ามันก็ยังมีอยู่แล้วก็พอแบงค์ตั้งใจเนาะตั้งใจมากๆในการทำงานอะไรเงี้ยมันทำให้ความเครียดเนี้ยมันแผ่รังสีออกมาทำให้คนอื่นเห็นอุ้ยแบ
งค์มีความเครียดแบงค์แบบไม่ได้มีความสุขหรือสนุกไปกับสิ่งที่ทำอยู่อะไรเงี้ยถึงมันจะมีความสุขมันก็จะมีรังสีที่อุ๊ยแกตั้งใจแกเครียดเพราะฉะนั้นอ่ะคนทำงานมันก็จะรู้แล้วว่าอุ๊ยแบงค์เครียดแบงค์แบบอะไรเงี้ยมันทำให้บางทีมันก็ไม่ได้จอยมากแต่ก็มันเป็นข้อดีนะเพราะว่าข้อดีเลยคืองานนั้นจะออกมาดีมากๆดีโคตรพอมันโปรเซสเสร็จแล้วแบงค์ก็จะมีความสุขแล้วก็มีความสุขแล้วก็สนุกไปกับสิ่งที่มันทำมาอะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่างทางอ่ะแบงค์ก็จะเขาเรียกว่าเครียดไม่ได้มีแบบดมดอกไม้ข้างทางไม่ได้แบบสนุกกับข้างทางเอนจอยข้างทางอะไรเงี้ยซึ่งมันยังเป็นข้อเสียที่แบงค์ยังออกไม่ได้แต่หลังๆมาแบงค์ก็สลัดออกมาออกได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งคนที่ทำงานกับแบงค์จะรู้ซึ่งเราชอบไหมเราชอบนะเพราะว่าผมมันเป็นคนที่สนุกกับข้างทางเป็นคนที่เอนจอยตลอดซึ่งมันก็จะเป็นผลที่ไม่ดีเพราะว่าพอเราสนุกมากเกินไปอ่ะมันก็ลืมโฟกัสกับงานอะไรเงี้ยซึ่งแบงก์ก็จะเป็นคนที่มาปรับสมดุลให้เราตรงนี้เนาะแล้วเราก็พยายามปรับสมดุลให้แบงก์โดยที่แบบก็สนุกด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งแต่หลังๆมาเราก็ตีกันบ่อยนะพูดตรงๆเนาะเราก็ตีกันบ่อย แต่ก็พยายามจูนกันคุยกันอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ข้อดีหลักๆของแบงก์เลยคือแบงก์รักเราพูดตลอดแบงก์เป็นคนที่รักผมแล้วก็คือความรักแบงค์มันทำให้แบงค์ความรักแบงค์มาทำให้ทุกอย่างมันดีมันจะลืมสิ่งที่เรารู้สึกอุ้ยข้อนี้ไม่ดีเลยในตัวแบงค์มันข้อเสียในตัวแบงค์มันจะหายไปเพราะว่าเราคิดว่าอุ้ยแบงค์รักเราสิ่งที่แบงค์ทำมันคือทำเพื่อให้เราดีขึ้นเพื่อให้เราสองคนแบบเดินไปได้เร็วมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบลืมว่าอุ้ยงอนแบงค์ละลืมแล้วว่าไม่ชอบสิ่งที่แบงค์พูดลืมละว่าที่เราตีกันอะไรเงี้ยก็เลยแบงก์ก็สังเกตได้ง่ายว่าเวลาเราตีกันแล้วฉันก็จะลืมมันง่ายๆทิ้งมันไปแล้วก็ตกลงกันกลับมาคุยกันแล้วก็โอเคสิ่งนี้เราจะไม่ทำก็จบอันนี้คือข้อดีหลักมากๆพอแบงก์อะแบงก์ก็ อวดมาก ข้อต่อไปนะครับ ตั้งเป้าหมายหน่อยว่าปีนี้อยากทำอะไร5 สิ่ง 5 สิ่งที่อยากทำในปีนี้ ขอบคุณสำหรับคำถามก็มอสก็อยากทำ อ้าว ถามเองตอบเองเหรอ เริ่มจากเธอก่อนฉันจะได้คิดไปในพลาง 5 อย่างเหรอจริงๆอยากเป็นคนที่แสดงกิริยาที่หล่อขึ้น เป็นแบบเดินแล้วหล่อพูดแล้วหล่อ ๆเขาเรียกว่ามาดหรือเปล่า อยากเป็นคนมีมาตรที่หล่อขึ้นใช่แล้วก็อยากรวย ฉันมองว่าคำว่ารวยไม่ 1 ล้าน100 ล้าน มันต้องแบบมีกำหนด อยากมี100 ล้าน โอเค อย่างแรกคืออยากมีมาดที่หล่ออย่างที่ 2คืออยากมีเงินในกระเป๋าแหละ100 ล้านเป็นเงินสดเลย100 ล้าน แล้วก็อยากซื้อบ้านให้ตัวเอง อยากซื้อบ้าน อาจจะเป็นบ้านก็ได้คอนโดก็ได้เลยก็ได้ที่เป็นสินทรัพย์อะไรอย่างงี้อยากซื้อหมาให้พ่อ อยากซื้อหมา อยากซื้อหมา แล้วก็ สุดท้าย อยากให้แบงกี้ดัง เออ ดังจนกว่าเธอจะได้ไปเมดกาล่า 5 อย่างของแบงกี้ อย่างแรกเราอยากให้เพลงเราสักเพลงที่เราปล่อยมันเป็นไวรัลแล้วก็คนแบบพูดถึงเยอะอะไรเงี้ยเพลงไหนก็ได้สักเพลงหนึ่งในปี 2025 อย่างที่ 2 คือเราอยากสร้างบ้านที่จันทบุรีอย่างที่ 3 เราอยากจัดแฟนมีตติ้งต่างประเทศอย่างน้อยแบบ10 ประเทศอย่างที่ 4 เราอยากมีความสุขง่ายขึ้นแล้วก็เลิกเครียดกับอะไรที่แบบรอบข้างที่ทำให้เราเครียดหรือว่าเลิกเป็นคนที่แบบเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าเหมือนแบบ perfectionist ถ้าไม่ได้สิ่งนี้จะรู้สึกเครียดจะต้องทำให้คน perfect อย่างเงี้ยอยากทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขง่ายร่าเริงง่าย ไปอยู่กับแม่ฉันไหม ได้ ข้อสุดท้ายคืออยากมีซิกแพคอยากปั้นหุ่นอยากเป็นคนที่หุ่นดีแล้วก็มีซิกแพคอะไรเงี้ยซึ่งพูดตรงๆว่าถ้าให้ไปทำเองทำไม่ได้ก็เลยคิดว่าต้องมีคนคอยบังคับอย่างเช่นแบบต้องไปจ้างเทรนเนอร์หรืออะไรเงี้ยคือก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากทำได้แล้วก็จริงๆมีอย่างที่ 6 ด้วยอย่างที่ 6 ก็คือมันต่อเนื่องกับอย่างที่ 5 ก็คืออยากให้ในซีรีส์ไม่ว่าจะเรื่องใหม่ของเราหรือจะเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องมีการโชว์หุ่นอยากให้ฉันหุ่นดีแล้วได้โชว์
หมายถึงว่าแบบไม่อยา แข่ ก งกันปะล่ะ ได้แกเริ่มไปไกลเกิน ไม่ แต่ฉัน ไกล แข่งได้คือฉันไม่ได้อยากแข่งกับใครเลย ฉันแค่อยากหุ่นดีแล้วแบบเวลาแบบถอดออกมาแล้วแบบว้าวอ่ะแปลกปะปกติอ่ะมันจะต้องมีข้อที่แบบอยากให้ซีรีส์ดัง ฉันแบบเลิกหวังแล้วฉันแบบเลิกหวังกับการพูดว่าอยากให้ซีรีส์อยากให้หนังดังคือเลิกหวังแล้วแต่ถามว่าอยากให้เป็นไปไหมอยากให้เป็นไปอยู่แล้ว เอางี้ แต่แค่ว่าไม่ได้อยู่ในอะไรนะ ไม่อยู่ในลิสต์ ไม่อยู่ในลิสต์ เอางี้สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าถ้าอยากให้ซีรีส์สักเซสทุกอย่างสักเซสเรารู้สึกว่ามันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนในความคิดของเรานะเคยสังเกตไหมว่าในลิสต์5 ข้อเราไม่เคยบอกว่าอยากให้หนังดัง อยากให้ซีรีส์ดังให้เพลงดัง ฉันตลอด แต่ ฉันมีอยู่ตลอด พอฉันรู้สึกว่าถ้าฉันดีมากๆฉันเก่งมากๆยังไงสิ่งที่ฉันทำไปมันก็ต้องสักเซสแน่นอนแล้วปีนี้ฉันมั่นใจว่าฉันต้องทำตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆแน่ๆเพราะงั้นรางวัลในสิ่งที่ฉันทำได้อะมันก็คือสิ่งที่ฉันต้องดังแล้วก็หรือประสบ อัน ควา นี้ ม คาด สำ หวั เร็จ ง แล้วบอกไม่คาดหวัง ไม่ฟังก่อน นี่ฟังก่อนนะ มัน เธอรู้ไหม คงอาจ ว่า จะป็น เธอรู้ไหม ย่างนั้น ทำไมถึงข้อ 5 ฉันถึงตั้งอันนี้ขึ้นมา อะไร ฉันพูดเลยนะว่า ตั้งแต่เจอเธอวันแรกจนวันเนี้ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วฉันเห็นการเปลี่ยนไปของเธอแล้วรู้สึกว่าเธอหล่อขึ้นมากเธอเซ็กซี่ขึ้น เธอแบบมันหล่อขึ้นมากจนแบบ ถ้าฉันทำแบบเธอได้ฉันก็น่าจะต้องหล่อขึ้น ฉันก็รู้สึกว่าฉันก็เห็นเธอเป็นอินสปายเพราะว่าพูดตรงๆฉันเห็นคนที่หุ่นดีกว่าเธอเยอะมาก แต่ฉันไม่ได้เห็นเขาวันที่เขาหุ่นไม่ดีอะ เข้าใจปะแต่ฉันเห็นเธอตั้งแต่ day 1แล้วฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงมันตลอดแล้ววันเนี้ยมันทำให้เห็นว่าเฮ้ยการที่คนแบบหุ่นไม่ดีเราแห้งด้วยอะสามารถมีกล้ามแล้วก็สามารถหล่อได้แบบด้วยความขยันของเขาแล้วฉันรู้สึกว่าในขณะที่ฉันน่ะมีร่างกายที่แบบเขาเรียกว่าพร้อมที่จะเล่นกล้ามอยู่แล้ว ไม่ได้เหมือนเธอที่ต้องกินเยอะเพื่อให้แบบกล้ามมันมาอะไรเงี้ยทำไมฉันถึงไม่เล่นวะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีเธอเป็นอินสปิเรชันสำหรับสิ่งนี้ งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดีกว่านี้แกจะได้มีอินสปายให้ดีกว่านี้หน่อย เพราะเวลาฉันนอนก่อนฉันชอบจับ เอ้ย แขนเธอ ฉันชอบลูกแล้วก็จับอย่างเงี้ยฉันมีคำถาม ได้สิ ฉันถามเธอต่อเลยแล้วกัน ถ้า 2025 เราไม่ได้คู่กันแล้ว เธอจะรู้สึกยังไง ก็ถ้าฉันไม่ได้คู่กับแกแล้วเหรอไม่คิดไม่ออก คิดไม่ออกว่าจะ คิด เป็ ไม่ น ออ ยั ก งไงใช่ไหม คิดไม่ออกเหมือนกัน แล้วถ้าสมมติ ไม่เคยคิดไว้เลย แล้วถ้าสมมตินะ ก็คงเศร้ามั้ง สมมติว่าโอเคเราทั้งคู่เล่นซีรีส์แล้วสมมติซีรีส์มันไม่มาแบบมันเงียบ แล้วเขาต้องเปลี่ยน strategy โดยการโอเคเราอาจจะต้องแยกคู่เธอคิดว่า จะเป็นยังไง ก็ยินดี ก็ฉันแถวฉันนะคือเป้าหมายของฉันอ่ะมันไม่ต้องฟิกว่าฉันต้องเล่นกับเธอ เธอเล่นกับใครก็ได้ ที่ทำให้เธอคิดว่า มันคือสิ่งที่เธอต้องการอะไรเงี้ยแล้ว ฉัน ก็ ไม่ สัก ฟัง เซส นะเราอะไม่ได้ต้องการที่จะไปคู่คนอื่น แต่คำถามคือสถานการณ์อ่ะมันบังคับให้เราต้องไปเล่นกับคนอื่น ก็ยินยอม เพราะถ้ามันทำให้เธอไปถึงจุดหมาย ฉันดีใจแล้วก็ซัพพอร์ตอยู่แล้ว โอเค ฉันอาจจะตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วจ้างเธอทุกงานอีเวนต์ ฉันอาจจะทำแบรนด์ขึ้นมา10 แบรนด์แล้วจ้างแกขึ้นมาไลฟ์สดร้องเพลงอยู่กลางห้างพารากอน คือเธอต้องไลฟ์สดตลอด หรือไม่ฉันก็จ้างแกเป็นพรีเซนเตอร์10 ปี แบบไม่ให้รับอะไรเลย แล้วก็ส่งแกไปเมดกาล่า โอ้ย ฉันพูดจริง เห็นปะเมกาล่าไม่อยู่ในลิสต์แล้ว เพราะฉันรู้สึกว่ามัน ก็ดีแล้ว มันไกลเกินเอื้อม ก็ดี เกิ แล้ น ว ไม่อยากมาอยู่ในลิสต์เครียด ก็ไม่ต้องเอามาในลิสต์เผื่อวันหนึ่งมันก็มาเอง เครียดเกิน เดี๋ยวมันก็มาเป็นของขวัญที่สเปเชียลสุดพิเศษของเธออยู่แล้ว ในอนาคต จะบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำไม่ได้ในปี 2024 อะไร ที่เราสองคนตั้งร่วมกันไว้ อะไร เธอน่าจะจำได้ถ้าฉันพูดออกมา อ่ะ แต่ 2025 เราทำได้โดยไวมาก อะไร คือการได้ไปเห็นหิมะ เธอรู้ไหมเราตั้งกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลย ตั้งแต่ยังไม่ได้มังกรกินใหญ่เลยว่า เราอยากไป ไม่ ดู แต่ หิมะด้วย มั กัน จะตกใช่ไหม ไม่รู้ไง แต่ว่าเราได้เห็น เห็นน้ำแข็ง จริง เห็นน้ำแข็งก็โอเค ๆแต่ แล้วอะ ฉันว่ายังไงก็ตก ถึงไม่ตกยังไงก็เห็นอยู่ดี เอางี้ผมรู้สึกว่าต่อให้ผมไม่เห็นหิมะแต่ผมเห็นน้ำแข็งที่หิมะมันตกลงมาแล้วมันแข็งตรงนั้นนะผมโอเคที่สุด เราจะได้ไปหามิน ก็เอาเป็นสิ่งที่ไม่คาดหวังแต่มันมาโดยที่แบบ จริง โอ้ คือพุ่งตรง โคตรดี ที่ ใจเลย ที่ไม่ได้คาดหวังเพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่ไกลตัวมาก มันดูเป็นอะไรที่แบบ เราไม่น่าจะได้ไปเร็วๆเนี่ย
จริง แต่อยู่ดีพอเราได้ไปโอ้โหคือใจเต้นตึบรู้ป่าว่าใช้เวลาจัดเสื้อผ้านานที่สุดที่เคยไปทริปมาเลย อ๋อแล้วก็มีหนึ่งอย่างที่ปีนี้อยากให้มันเกิดขึ้นมากๆคืออยากส่งแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ แม่เธอกับแม่ฉัน ฉันส่งแม่ฉันไปเธอส่งแม่เธอไปแล้วอยู่ด้วยกัน แล้วผมจะส่งกล้องวอล์กไปด้วย ฟังนะ ต่อให้กล้องกันสั่นแค่ไหนอ่ะคือ เกิด ยับ สั่นไม่ คือยับ ไม่ผิดไม่ใช่แล้วแม่ฉันจะเป็นอย่างนี้ แม่ฉันจะไม่เดินเลยถ้าถูกต้อง คือยืนอยู่งั้นถึงเย็น สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดเราไปกินกันค่ะ แล้วก็ปิด เดี๋ยวเรามาตกลงกันเนาะว่าอยากให้แม่ไป ที่ไหน อาจจะซื้อทัวร์ให้ไปก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าก็เป็นแพชชั่นหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้น เนาะมันไม่ได้แพงมากเราจ่ายได้ใจไหวแล้วก็ถ้าแพงนานๆมันก็ไม่ได้แพงหนวดตั๋วแล้วก็อยากให้แบบไปสนุกอะไรเงี้ยอยากให้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆครึ่งเราได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆเยอะแล้วก็อยากให้แม่ไปเจอบ้างอยู่แต่ในสวนในไร่ ต้องถล่มแน่เลย ตลกจริง แล้วแม่ฉันก็ต้องแบ่งลิปแม่เธอใช้เพราะว่าลิปแม่ฉันแดงมาก แล้วทำปากแม่เธอซีดถ่ายรูปปุ๊บแม่ก็จะแบบว่า แม่ฉันไม่ใช้แล้วเพราะมันไม่นูด มันไม่ปากอ้ำ แม่ฉันแบบเปรี้ยวๆไงเขาแบบเปรี้ยว ถ้าไม่สักคิ้วไม่ให้ร่วมเฟรมนะ แม่สักคิ้วแล้ว ๆแม่ฉันเขียนถึงนี่เลยโอ้โห มา สุดท้าย ฉันอยากให้ พูดขอบคุณขอโทษ กันและกัน ให้เธอเริ่มก่อน ก็อยากจะขอบคุณมอสมากๆที่เขาเรียกว่าผ่านอุปสรรคกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ยังคอยเป็นรอยยิ้มให้เราเสมอ ขอบคุณมากๆที่ทุกครั้งที่เราหันมาจะเจอมอสอยู่ตลอด ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเล็กหรือใหญ่มอสก็จะคอยซัพพอร์ตถึงแม้ปัญหานั้นมอสอาจจะจัดการให้ไม่ได้หรือว่าช่วยไม่ได้ แต่ก็จะพยายามช่วยอย่างเต็มที่เพื่อให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลย แล้วก็เห็นเราเป็น first choice เสมอ แล้วก็ขอโทษที่บางครั้งเราอาจจะแบบไม่น่ารัก ขอโทษที่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดีพอในแต่ละเรื่องที่เธอแบบอยากให้เราเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ขอโทษที่ทำให้กดดันในหลายๆเรื่อง แล้วก็ขอโทษมากๆที่ชอบเถียงชอบแบบทำให้มูดบางทีมันสนุกอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้มูดมันเสียอะไรเงี้ยก็ขอโทษมากๆจริงๆแล้วก็สุดท้ายอยากจะขอโทษเรื่องความเอาแต่ใจของฉันอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่าพอฉันเอาแต่ใจแล้วมันไม่เกิดผลดีอะไรเลยก็ปีนี้ฉันก็ตั้งใจว่าฉันก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่น่ารักมากขึ้นอยากให้เธอแบบทำงานมากขึ้นฉันรู้ว่าเธอไม่อยากไปม่องเบี้ยว เพราะว่าเธอไม่อยากไปกับฉัน โอ้ยไม่ เพราะว่าฉันชอบโมโหเธอเวลาแบบเธอทำอะไรที่ฉันไม่พอใจเลยอะฉันก็ไม่ได้รู้สึกดีหรอกแล้วก็ฉันก็อยากให้โมเมลกลับมาเป็นเหมือนเดิมไปเที่ยวกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยฉันก็พยายามแบบปรับตัวให้เธอเห็นว่าฉันเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ถ้าฉันชวนเธอไปโมเมลแล้วเธอก็คิดว่าเธอคงไปอะไรเงี้ยฉันก็เลยไม่กล้าชวนเธอไปมองเบี้ยวเลยไม่เคยคิดแผนที่จะไปมองเบี้ยวเลยแล้วก็ถ้ามีมองเบี้ยวแปลว่าต้องมีเพื่อนคนอื่นๆเพื่อให้เธอรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกเนี่ยฉันขอโทษที่แบบทำให้มองเบี้ยวมันไม่เป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันเป็นความผิดฉันเอง ไม่ฉันด้วยแต่ คนละครึ่งคุยคนละครึ่งก็จริงๆฉันอยากจะขอบคุณแมงกี้ที่ไม่เคยทิ้งไปไหนก็ขอบคุณแมงกี้ที่ยังคอยสอนทุกอย่างอยู่ขอบคุณแมงกี้ที่พยายามปรับปรุงตัวเองตลอดเพื่อเราทั้งที่เราก็ไม่ได้ดีแล้วก็ขอบคุณแมงกี้ที่คอยทำทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองไม่คิดว่าจะต้องมาทำอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่แบบอดทนกับเรามาตลอดขอบคุณที่ทนฟังคำบ่นขอบคุณที่ยังเชื่อในคำพูดของเราอยู่ในหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่แบบยังอยู่ข้างๆเสมอมา
แล้วก็ขอโทษที่ดื้อขอโทษที่ไม่ไปมองเบี้ยวเลย ขอโทษที่ขี้หงุดหงิดแล้วก็ขอโทษที่ชอบตีกับเธอ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ทำให้มองเบี้ยวมันสนุกแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ทำให้มองเบี้ยวมันสนุกแล้วก็ขอโทษที่ทำให้เธอมีความสุขระหว่างทางไม่ได้แล้วก็แค่นี้ค่อยไปคุยหลังไหมค์ ไม่ลอง เดี๋ยวปีนี้จะไปเที่ยวมองเบี้ยวเยอะๆ ถ้าอยากไปตอนไหนก็ไปดีนะ โอเค ไม่ลอง ฉันก็ขอโทษนะแล้วก็ขอบคุณด้วย ปีนี้จะเลิกตีกันน้อยลง ใช่ ทุกคนไม่ต้องตกใจที่ที่พูดเรื่องตีกันนะจริงๆมันคือการตีกันเล็กน้อยทุกเรื่องเนาะแต่ว่าที่เราแบบมันทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเรื่องใหญ่ที่มันเกิดขึ้นมามันก่อจากเรื่องเล็กๆนี่แหละอย่างเช่นแบบไม่พอกันเล็กน้อยก็อาจจะมีเถียงกันด่ากันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นปกติของคนเราอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราคิดเองนะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ตลอดไปมันจะมีปัญหาในอนาคตไหมเราจะตีกันจริงไหมเราจะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเราจะไม่ไปอยู่ด้วยกันคือผมจะรู้สึกว่ายังอยากอยู่กับแบงค์ยังร่วมงานกัน แล้วก็ผมพยายามปิดจุดบอดในทุกๆอย่างที่มันจะทำให้เราทะเลาะกัน หรือพยายามปิดเพื่อแบบว่าอุ๊ยถ้าเราไปแล้วอะแบบเราจะมีโอกาสที่จะไม่ลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังๆมาเราทำงานหนักมากขึ้น แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีแบบเขาเรียกว่าความเครียดของตัวเอง พอไปเที่ยวมันก็จะมีเรื่องงานอยู่ในหัว หรือมีความเครียดสะสมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมันมีความเครียดระหว่างมันก็ทำให้ทุกอย่างมันไม่ได้สนุก ก็หลังๆมาจะไปก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าอยากไปมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ปีนี้ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มีความสุขมากขึ้น แล้วก็มองจะเรียกว่ามองทุกอย่างให้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาปรับจูนกันใหม่แบงกี้เขาจะไม่วีนแล้ว เธอก็จะไม่ดื้อไม่เถียงฉัน ไม่ดื้อนี่วีนปุ๊บนี่เถียงปุ๊บตีกัน โอเค แต่ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนเราไม่ได้ทิ้งกันไปไหนเราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ ใช่ ที่เราด่ากันตีกันก็มันก็คือคาแรคเตอร์ของพวกเรา มันคือสิ่งที่ไม่อันนี้ทุกคนมันก็มีสิ่งที่ดีและไม่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะมันก็ต้องตีกันเป็นธรรมดา เพื่อตีกันเพื่อทำให้มันทุกอย่างมันเข้ากันเนาะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพวกเรามีตรงกลางระหว่างกันเสมอ ไม่ต้องห่วงว่าอุ๊ยแบงค์ไม่โอเคแล้วมอสจะโอเคไหมมอสโอเคแล้วแบงค์จะโอเคไหมไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีทางของเราแล้วก็มีระหว่างทางให้กันเสมอ อย่างเช่นแบงค์อยากได้ครึ่งหนึ่งผมก็จะเติมให้อีกครึ่งหนึ่งถึงแม้ผมว่าอาจจะไม่ได้ไปเวนั้น แต่ผมก็สามารถเติมให้ได้ เพราะงั้นเราก็จะคอยซัพพอร์ตกันเสมออยู่แล้วอย่างผมไม่ชอบแบงค์ชอบผมชอบแบงค์ไม่ชอบ แต่ว่าเรามาด้วยกันเพราะฉะนั้นเราซัพพอร์ตด้วยกันเสมออยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว มาแล้ว forever แต่ปีนี้ก็ผมก็ปี 2024 เนาะก็อยากจะขอโทษทุกคนที่ไม่ได้ทำม่องเบี้ยวอย่างต่อเนื่อง ใช่ ก็หลายๆอย่าง ขอโทษทุกคนด้วยเนาะ ใช่ก็ไม่สัญญาว่าปี 2025 จะมาลงคลิปทีเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะพรีเซนต์ตัวเองให้มีความสุขมากๆเหมือนเดิมเหมือน EP แรกที่เราทำให้ได้ มันคือสิ่งที่ยาก เพราะว่าเวลาด้วยหลายๆอย่างทุกอย่างมันแล้วเราก็เปลี่ยนไปด้วย เรามองว่า เราหมายถึงว่า เรา เรา อยาก แกลม ทำ มากขึ้น เราอยากทำม่องเบี้ยว อืม ไปเที่ยวม่องเบี้ยวแบบไม่ต้องคิดอะไรเหมือนเดิ ใช่ มไม่ต้องคิดว่า EP นี้จะสนุกไหม EP นี้คนจะดูเยอะไหมไม่ได้อยากคิดตรงนั้นเลย อยากแค่ไปเที่ยวแล้วถ้าที่เที่ยวมันจะบูดมันจะเบี้ยวจะเละก็ช่าง จะ มัน เชี่ยก็ช่างมัน เพ เอา ราะ งี้ งั้นอะเลิกโฟกัสว่า จะไปไหน คลิปนั้นจะสนุกหรือไม่สนุก แค่ไปเที่ยวให้พวกเราอะสนุกแค่นี้ก็พอแล้ว เอางี้ต่อไปเนี้ย
ผมไม่อย่างที่ผมบอกไปผมไม่สัญญาว่าพวกผมจะลงคลิปทีไหมแต่ผมจะลงคลิปที่สนุกโคตรแล้วแบบเป็นเราสุดๆเราจะไม่ และอาจจะบูดสุด เราจะไม่แบบเราจะไม่เฟกเลยอ่ะไม่โอเคคือไม่โอเค เราจะไม่ทำรายการที่มันแบบดูเป็นเซตติ้งไม่ละเราจะทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำมา ก็แน่นอนว่าคลิปที่มันออกไปแล้วเราตัดสินใจดีแล้วว่าคลิปนี้มันต้องลงมองเบียวมันเป็นมองเบียวอย่าง IG ผมก็เก็บทุกอย่างทำให้มันเป็นมองเบียวที่เราสองคนทำมาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นก็แบบอยากจะขอเวลาทุกคนนิดนึงนะครับอยากให้ทุกคนแบบสนุกไปกับเราเอนจอยไปกับเราอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดเยอะเลยอยากให้จอยๆปล่อยใจกินข้าวแล้วก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย ๆชิว ใช่ก็คลิปนี้ก็อยากจะนั่นแหละก็จะมาแบบรีแคปนานมากเลยนะไม่รู้กี่นาทีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วย ๆครั ก็ บ ไม่รู้ว่าโกทุกอย่างเราจะทำได้ไหมในปีนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้มองเบี้ยวด้วยเนาะก็ ใช่ จบแล้วแค่นี้แหละ ก็ไม่รู้ว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมองเบี้ยวด้วยนะทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่ ขี้เง บ๊ายบาย ไปแล้วเจอกันนะ ครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ได้ดีนะเนี่ย ครับ